เพราะเรารู้ว่าแม่เพื่อนเราทำอาหารอร่อยที่สุดวันนี้นะครับเรามาหาเพื่อนเรานะครับถึงอยุธยานะครับนั่นก็คือน้ำตาลทิพย์นารีรสมือแม่เราเจอน้ำตาลครั้งแรกเนี่ยน่าจะเป็นที่ตึกแกมมี่เพราะว่ายังไม่เคยได้เล่นซีรีส์ด้วยกันเจองานเอาติ้งเจอที่ตึกใช่กันว่าเขาเป็นคนแบบเป็นผู้หญิงแบบว่าสนุกสนานนะแล้วก็แบบว่าเป็นผู้หญิงตลกตลกแล้วก็ชอบมีจริตของแบบมีจริตลูกสาวอ่ะใช่ใช่อยากไปจักรวาลจ้าใช่เขาจะมีคำพูดอะไรแบบแปลกๆอะไรเงี้ยให้เราแบบฟังเขาก็เพลินดีครับตอนแรกคิดว่าเรียบร้อยเรียบร้อยสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขารู้จักปุ๊บโอ้โหเขาตรงข้ามกับเขาไม่เรียบร้อยคืออะไรครับทุกคนไม่เรียบร้อยนั่นเองนั่นคือตัวเขานะใช่ครับเดี๋ยววันนี้เราบุกมาถึงบ้านน้ำตาลที่อยุธยาแล้วนะครับเราเข้าไปข้างในดีกว่าไปสวัสดีทำความรู้จักคุณแม่เขาหน่อยว่าวันนี้คุณแม่เขาจะทำเมนูอะไรให้เรากินใช่ไปครับน้ำตาลประตูเปิดเองเหรอโอ้โหเธอคนนั้นคือชายคนนี้เป็นฝาแฝดและนี่ประตูเป็นอัตโนมัติเหรอครับใช่จ้าไม่ใช่ออกมาก่อนเครื่องอยู่ตรงนี้มีเครื่องอยู่ข้างล่างประตูเปิดเองเหรอมาถามน้ำตาลหน่อยดีกว่าว่าอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยมากี่ปีแล้วจริงปะจำไม่ได้แต่ว่าคิดว่าเป็น10 ปีแล้วอะตั้งแต่ป .4 ประมาณ10 ขวบ14 ปีเหรอประมาณแล้วตอนที่เราไปทำงานกรุงเทพเรามีโอกาสได้กลับมานี่บ่อยเริ่มไปอยู่กรุงเทพอะตอนเรียนมหาลัยแต่ว่าเราก็กลับมาบ้านบ้างเนี้ยแต่พอจบเรียนจบงานก็เริ่มเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็แทบจะไม่ได้กลับมาเลยแต่ว่าที่บ้านอะจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโฮมออฟฟิศด้วยจะมีบริษัท2 บริษัทที่คุณพ่อคุณแม่ทำอยู่พ่อแม่แล้วก็ยายถูกต้องแล้วก็น้ำตาลแล้วก็พี่ชายแต่ว่าพี่ชายน้ำตาลก็จะต่างคนต่างไปทำงานพี่ชายก็จะอยู่ที่บุรีรัมย์พอเข้ามาบ้านหลังนี้เนี่ยสิ่งที่สะดุดตาที่สุดคืออะไรกันคือหลายอย่างมากเพราะว่าที่เนี่ยเหมือนพิพิธภัณฑ์นักฟุตบอลครับจริงๆมีรองเท้าฟุตบอลเสื้อนี่โอ้โหมีหลายร้อยตัวแล้วก็พวกแบบถ้วยรางวัลนี่คุณดูชั้นลอยเนี่ยส่วนมากจะเป็นของพี่จะมีรูปน้ำตาลอยู่แต่จะเป็นลืมเบาๆอยากเจอคุณแม่อยู่ไหนอะคุณแม่ไหนดูเซ่คุณแม่มาพอดีสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีค่ะเชิญนั่งเลยจ้ะโอ้โหเรียบร้อยประหนึ่งแบบผ้าพับไว้จริงๆแล้วเป็นแบบนี้ไหมแม่กับน้ำตาลไม่เหมือนกันเลยน้ำตาลก็จะเป็นเหมือนแบบกระเทยโซนหน่อยแต่ว่าแม่ก็จะเป็นแบบก็เป็นผู้หญิงปกติเป็นผู้หญิงธรรมดาคือแม่เรียนนี่แม่ฉายาน้องโบทำไมโมรานเนี่ยแม่แล้วตอนเด็กๆน้ำตาลดื้อไหมเขาจะมีนิสัยเหมือนกับคล้ายๆพี่เขาเหมือนกับว่าแกก็จะติดขโมนติดแก่นไปกับพี่ขโมนแต่ออกเปล่าขโมนแต่ออกเปล่าคุยไงแต่รู้เรื่องไม่ใช่เข้าใจไหมครับน้องการเข้าใจไหมครับน้องการเข้าใจเนอะโอเคแม่คะแล้วตอนเด็กๆน้ำตาลเป็นคนกินยากไหมก็ผักไม่ค่ะผักไม่ชอบกินผักเธอจะผักออกอะไรประมาณนั้นแล้วตอนนี้กินได้ยังหรือว่ามันเริ่มกินได้แหละเธอก็จะชอบพวกหมูผัดกะปิหรือไก่คั่วเค็มอะไรประมาณนี้เราช่วยแม่ไหมเวลาแม่เขาทำอาหารแม่ที่บ้านไม่ค่อยให้เข้าครัวเหมือนแบบมันยุ่งอะโตมาเนี่ยเพิ่งเริ่มแบบทำอาหารเป็นแบบช่วงไปอยู่มหาลัยใช่บางทีต้องทำกินเองเลยทำอะไรเก่งพวกยำทั้งหมดทำยำเก่งเขาเปิดร้านอะไรนะพริกตาหลุดก็เขากลับมาเขาก็โชว์ฝีมือเมื่อกี้เขาทอดไข่เจียวไงแต่เขาบอกว่าน้ำตาลทอดแต่แม่ปรุงแล้วพอทานแล้วเป็นไงแม่พอได้แล้ววันนี้คุณแม่เตรียมเมนูอะไรไว้ให้ทานครับหมูผัดกะปิค่ะเป็นเมนูโปรดด้วยใช่คือหมูผัดกะปิอ่ะบอกก่อนว่าไม่ได้กินบ่อยแต่ว่าทุกๆปีจะได้กินแล้วก็เป็นเมนูที่แบบชอบโอเคตอนนี้นะครับแม่ก็เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเราไปดูคุณแม่ทำอาหารกันดีกว่าจ้าโอเคค่ะไปค่ะวัตถุดิบหมู3ชั้นผัดกะปิหมู3ชั้นกะปิกระเทียมหอมแดงพริกขี้หนูสวนพริกแดงจินดา
พริกชี้ฟ้าแดง ตะไคร้ ใบมะกรูด น้ำตาลปี๊บ น้ำมันหอย มะขามเปียก น้ำมัน ผักชี และรากผักชี เริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ค่ะ ตั้งเตาเลยไหมแม่ อันดับแรกเลยก็ใส่ ครับ ใส่กระตะไคร้นะครับตะไคร้ ตามเป็นเครื่องปะเครื่องแก เป็น ง เครื่องเป็นเครื่องแกง เธอแล้วปกติเธอกินกะปิปะ กินแต่ว่านี่กินได้แต่ถ้าเป็นผัดกินได้ อ่ะ แม่แล้วที่ว่าพ่อติดใจเราก็คือเพราะว่ารสมือเราเลยหรือเปล่าแม่ เป็นเสียงตำเขาบอกว่า ไว้บังคับ สมัยก่อนอ่ะเสียง ใครตำดัง ก็คือเพร้อมก็คือต้องเลือกเป็นสะใภ้ โอ้ย ถ้า แม่ต ถ้าใครตำถี่เนี่ยแสดงว่าขยันลูก อ๋อ ถ้าตำโป๊กไปหายโป๊กไปหายเนี่ย แต่ว่าไม่ขยันต้องทำที อ๋อรู้แล้วทำไมผู้ชายถึงชอบแบบว่าจะ ำตำที เมื่อก่อนคนอยุธยาเขาจะเลือกผู้หญิงเนี่ยก็ต้องฟังเสียงตำน้ำพริกนะลูก เยี่ยมเลยแม่ แม่แล้วถ้าไปวันนั้นแล้วเขาไม่ตำทำอีกทำไงอะทำไงอะ ก็ไปแอบซุ่มลูกแอบซุ่มว่าเขาจะตำวันไหน แล้วแม่กับพ่อเจอกันที่ไหนครับ สนามฟุตบอลลูก อันนี้ปังอันนี้ปัง ครับ แล้วแม่ก็เป็นนักโต้วาที แล้วพ่อก็เป็นนักฟุตบอล อืม แล้วเขาก็ไปสไลด์บอลต่อหน้าแม่อะไรประมาณนี้ สไลด์บอล สไลด์บอลต่อห เอา น้า จริง แม่ ปะซีรีส์ปะซีรีส์ปะ แล้ววันหนึ่งแม่ก็ไปโต้วาทีที่เทคนิคนนท์อะไรประมาณเนี้ยเขาก็ได้เห็นฝีปากแม่ เฮ้ยมีปาก อ๋อติดใจ แล้ว ฝี พอ ปาก พอได้ยินเสียงตำมาดีตอนไหนครับแม่ เขาก็มาเที่ยวบ้าน อ๋อ แล้วก็แม่ผัดกะเพราให้กินแม่ก็ต้องตำพริกเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย ไม่แต่เขาบอกว่าตอนที่เขาเรียนอยู่อ่ะ คนจีบเขา5 คนปะ ใช่ 5 คนเลยเหรอแม่ ห้า ใช่แม่ ก็ ก็ เลือก แม่ก็ใช้วิจารณญาณ ครับ เอาว่า ว่า ใคร เป็น ที่ คน จะ นี้ ใครที่จะดูแลครอบครัวได้นะ เอางี้ถามก่อนตั้งแต่เปิดรายการมา อืม มีคำโบราณแล้วกี่ค ขโมนแก่นวิจารณญาณโมราณ เยอะมาก เยอะมาก อยุธยาก็จะมีคำแปลกๆอย่าง เช่นคำว่า ถ้าลมพัดอย่างเงี้ย ครับ ลูกๆเรียกกันว่าอะไรลูก ลมพัดตึ้งแม่ลมพัดตึ้งแม่ แม่ก็จะบอกว่าลมปลู่เลยลมปลู่ ำมันแบบมันพรู แล้วมีอะไรอีกแม่ มีอันนี้เวลาให้หลบอ่ะเคยได้ยินปะเฮดิเฮดิ เฮ้เอ้ยเฮ้เคยได้ โอ้ ยิ ย น แม่ เฮ้ นี่แบบดูอินเตอร์จังเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยดิเฮ้ยเฮ้ยดิ แต่เราไม่ได้ดูแล้วเนาะว่าแม่ทำอะไรบ้าง ลูกจะจำได้ไหมคะว่าแม่ใส่อะไรบ้าง แม่ใส่ตะไคร้ เนี่ย แล้วก็กระเทียมครับ ชั้นแรกตำตะไคร้ก่อนนะครับ ตะไคร้ต้องละเอียดแล้วก็ ครับ ต่อด้วยกระเทียม อืม แล้วก็หอมแดง ครับ แล้วก็พริกขี้หนู ครับ อ่ะ รสชาติที่บ้านแม่ต้องออกไงครับ คนนี้เวลาชอบกินหวานปะ ใช่ใช่ ออหวาน ก็จะหวานนิดนึง แต่ว่าพอมาช่วงหลังนี่ก็ รส เหมื ห อน วาน กับเบาหวานมันจะมาเบาหวานมันจะมาก็เลยต้องเบาลงนิดนึงลูกอ่ะ เอาแม่แล้วพ่อเขามีแบบเสน่ห์อะไรที่เราแบบติดใจคนนี้อะไรอย่าง อ๋อ เงี้ย คุณพ่อเขาก็เป็นคนที่ว่าเป็น Family Man ม เป็นคนรักครอบครัว อืม คือเขาส่งพ่อส่งแม่ส่งน้องเรียน อือหือ เราก็มีความรู้สึกว่าเขาดูแลครอบครัวเขาได้ แล้วต่อไปเนี่ยเราเป็นเมียต่อไปเขาต้องมีลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องดูแลเราได้ดีประมาณ เขาบ นั้ อก น ว่าเดี๋ยวคิดเข้าตาน้ำตาไหล แม่ครับแล้วหมูนี่ต้องหมักไหม ห ค มู รับ นี่ปกติถ้าทำเมนูเนี้ยมันจะต้องอย่างเช่นเราตุดจีนใช่ไหมลูกเรา ครับ ต้มหมูไหว้อย่างเงี้ยเราจะเอาหมูเนี่ยที่ต้มแล้วเนี่ยมาผัดหมูกะปิ อืม แต่ว่าบางครั้งหมูที่เราต้มเนี่ยน้ำมันออกแล้วมันจะกระเด็นใส่หน้าแม่ก็เลยเปลี่ยนเป็นหมูสามชั้นสด เดี๋ยวก่อนนะนี่คือที่แข่งกันรสชาติคือต้องเหมือนถูกไหม ต้องเหมือน อร่อยกว่าไม่ได้ แม่แล้วแม่แบบตั้งแต่แบบลูกเกิดก็คือวางแผนให้ลูกเล่นกีฬาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยเหรอครับ อ๋อ คือว่าตอนต้นเล็กๆอ่ะเรา ครับ ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าฟุตบอลเมืองไทยเนี่ยมันจะทำอะไรได้เป็นอาชีพได้ถึงขนาดนี้ ครับ ต้นเขาก็จะไปสนามบอลกับคุณพ่อเขาตั้งแต่ 3 ขวบ ตอนแรกเขาให้เลือกก่อน พี่ชายอ่ะก็ไปลองเล่นหมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟแข่งรถหรือว่าเตะฟุตบอลแต่นางแบบน่าจะชอบแบบว่าเต้นฟุตบอลอะไรเงี้ยก็เลยเลือกฟุตบอล น้ำตาลต้องดูด้วยนะลูกต้องดูด้วยนะลูกก็แม่ใส่อะไรแค่ไหนนะลูกนะ อันนี้เป็นมะขามเปียก เราจะเอาเปรี้ยวเนี่ยไปตัดหวานนิดนึง ครับ ไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้พริกเราก็จะใส่ให้มันสวย โอ้นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วเหรอครับ ๆ ใช่ใช่ โอ้ดีจัง แม่ชิมไหมครับเวลาทำ จะไม่ได้ชิมเหมือนกับว่า แม่ทำยังไงทุกคนก็ต้องกิน
แค่นั้นเองใช่ไหมแม่ ใช่เลย แต่ว่าคุณแม่ก็อย่าลำเอียงแบบเอ้ยลูกสาวฉันอะไรอย่าง ไม่ เงี้ยไม่ได้นะแม่นะ ใช่แม่เป็นคนซื่อตรงลูก ดีครับ ไม่มี จานนี้นะครับแม่ ไม่มีคือทุกวันนี้คุยกับดีเอิร์ธทุกครั้งว่าถ้าย้อนเวลากลับไปอ่ะอยากประกวดดาวเดือนใหม่ แล้วจะเดินให้สับเลยอ่ะ จะได้สัก เพราะว่าอะไรรู้ป้าตอนประกวดอ่ะแบบพี่เขาก็สอนมาดีเลยว่าต้องแบบพี่อย่างนี้ใช่ไหม เออ มองกรรมการแล้วก็ต้องหมุนตัวกลับมาอย่างนี้ เออ ปึ๊บ แต่ถ้าตอน เดินมา นี้ จ้ะ เออ แล้วฉัน เออ แล้วฉันขาพลิกฉันเกือบล้มแบบกรรมการก็แบบตกใจอ่ะฉันไม่ใช่โดนหักคะแนนตรงนี้ แล้วถ้าย้อนกลับไปได้เดินตอนนี้ เมื่อกี้เดินหรือเต้นลีด ฉันอยากประกวดไม่ แต่ฉันบอกเลยว่าฉันชนะแน่นอน น้ำมัน เสร็จแล้วเหรอครับแม่ ใช่แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะหมูกะปิ เอ๊ เย้ ชิม ไม่ค่อยหวานขนาดนั้นไม่หวานขนาดนั้น ต้องกินกับข้าวเพราะความเป็นกะปิ ใช่ อะ เผ็ดก็ไม่เผ็ดมากนะ เผ็ดนิดๆแล่ม นิดเดียวหวานเค็ม ผมว่าเผ็ดนิด ๆอืม ๆมันก็จะมีน้ำมะขามไปตัดนิดนึง ถ้าเราไม่มีน้ำมะขามก็ใช้น้ำมะนาวก็ได้ รู้แล้วว่าต้องทำยังไง ทำไง โอเคครับ เรารู้แล้วว่าต้องทำไง เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ถึงเวลาแบทเทิลกันแล้วนะครับ แต่ว่าครกของเราเนี่ยมีอยู่ครกเดียวเท่านั้น เราจะต้องเป่ายิงฉุบในการแย่งกันตำนะครับ ว่าใครจะได้ตำก่อน เขาไม่ใช่ใช้แบบหลักการทฤษฎีแบบ lady first อะไรอย่างนี้หรอ โอ้ no 4 3แพ้เริ่มก่อนนะครับผมก็อ๋อชนะ ชนะเริ่มก่อน เริ่ม ก่อนอื่นเลยก่อนน้ำตาลจะตามถามน้ำตาลก่อนว่า ว่า ตำเก่งหรือเปล่า ตำเก่งไม่เก่งเดี๋ยวรู้ ก ลัวจะฟังแล้วแบบติดใจเสียงตำนะจ๊ะ แม่บอกแล้วนะว่าตำหายไม่ได้นะ เอ้า ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ เอ้า เยอะ เริ่มซีนเหรอ ตำก่อน เอ้าบอกทำไม แล้วมึงก็พูดอ่ะนี่ขนาดตำเก่งยังสวยอยู่เลยนะฮะ ตอนนี้ใส่พวกไอ้นี่ได้แล้วกระเทียมแล้ว ไม่อย่ามาโกง อ กระเทียมไป นิดนึง แล้วหัวเล็กหัวใหญ่เคยแล้วใส่อะไรอีกนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องใส่ผงปรุงรส แล้วว่าถ้ากะปิเยอะมันจะเค็มเกินปะฉันขอลด เอาให้เหมือนแม่นะน้ำตาล เอาให้อร่อยกว่าหุยใส่กะปิแล้วมันตำยากว่ะ ต้องบดตำแล้วบด ตำแล้วบดบดแล้วตำแล้วบด โอ้ย หุยฉันว่าไม่อร่อยแน่เลยอ่ะ สีมันไม่เหมือนน่ะ คล้ายคลึง สีของแม่อ่อนกว่านี้เพราะว่าน้ำตาลเขาตำพริกแหลกไปไง ได้แล้วแหละ โอเคตักใส่นี่เลย โห ถ้าอย่างงี้ แต่ว่าเธอตำต่อฉันอ่ะ เธอก็อร่อยกว่าดิเพราะว่าฉันตำไว้อร่อยแล้วอ่ะ ไม่ดีไปเลยก็แย่ไปเลยน้ำตาลมีอยู่2อย่าง อันนี้เอาจริงปะอีกนิดเดียวอ่ะ น้ำพริกกะปิแล้ว แล้ว นะ อีกกะปิโอเค ต่อไปคือตาของเรา อันนี้ตำต่อเลยใช่ปะ เราใส่ตะครุ้ยก่อน ตะไคร้ ขอบคุณครับ เขาดูมุ่งมั่นอ่ะ มุงมาอย่างที่เขาเอาจริง อุ้ยฉันกลัวเครื่องแกงฉันไม่หอมอะเพราะฉันใส่เครื่องน้อยอ่ะ ไม่เกี่ยวน้อยไม่น้อยไม่เกี่ยวอยู่ที่การผัดให้มันหอมผัดให้อะไรอย่างเงี้ย หรออื ม ผัดให้มันหอมผัดไง ผัดให้มันหอมก็ เอ้ย เนี้ยเนี้ยเฮ้ยขอบคุณครับน้ำตาล อุ้ยมึงเผ็ดไปปะเนี่ย นี่ชอบกินเผ็ด เอาให้เหมือนแม่ไม่ได้เอาที่ชอบ ขั้นตอนการผัดใส่น้ำมันก่อน
อุ้ยเร็วกระทะฉันไหม้แล้ว ใส่เครื่องแกงได้เลย อันดับแรกคนจะทำอาหารอร่อยเนี่ยห้ามกลัวร้อน แล้วจะอะไรอีกครับป้าปี ต่อไปเนี่ยใส่หมูลง แล้วก็ปรุงรสเลย หมูเนี่ยต้องให้เปลี่ยนสีจากสีแบบแดงๆชมพูชมพูเป็นแบบขาวๆขึ้นมานิดนึงเราค่อยปรุงรสเติมกะปิเค็มนะน้ำตาล คือตอนนี้มันจืดเหรอ ฉันใส่น้ำไปถ้วยอุ้ยแก๊สหมดปะเนี่ยมันไม่ลมอ่ะลมมันพัดอ่ะ แก๊สไม่ร้อนแล้ว ช้อนชิมไปไหนแล้ว อย่าเพิ่งชิมเธอโกง ฉันจะไม่ได้ชิมของเธอเลย ยืนเลยอันเนี้ยบอกก่อน ให้เรียกรถพยาบาลเลยเปล่า โอ้โหเจาะเลือดอ่ะเกี่ยวความเค็ม วิกันเราไม่ได้ฉีกเลย ไม่เป็นไรเราเป็นแบบว่าฟิวชั่น ใช่เขาอาจจะเอากลิ่นแล้วเอาสีพอแล้วเดี๋ยวเราเก็บไว้โรยหน้าอีกอันหนึง มีเยอะไม่เป็นไร มีเยอะไม่เป็นไร ไม่น่าใส่กะปิเข้าไปเลยอ่ะอ่ะจริงปะเหมือนระดับความเค็มเราอ่ะ มัน ตัวสี ต่างไม่ได้ฉันว่าฉันเค็มอ่อนกว่านะ ป้าปีเปิดไฟก่อน แม่ โอ๊ย อร่อยฉันว่าของฉันปังละ เราลองไปเอาไปลวกน้ำก่อน จะว่าได้กันนะว่าได้แล้ว โอเค พอละ ลองงวดแป๊บนึงลองงวดก้านผักชีเราใส่ไปแล้ว แต่อีกหอม หอมมันหอมนะ อันนี้หมูหวานป่ะครับ โห อันนี้นึกว่าหมูไอ้นี่ตัวเกลือ โอ้โห ลมมันมาเนี่ยอุ้ยร้อน ร้อน ร้อน ได้แล้วของแม่เขามีน้ำหูน้ำตาลน้ำแห้งมาก อืม ของเราพอแล้วเหรอ พอดีแอะ พอแล้วนะ เค็มกันเดี๋ยวก็นี่ค่ะ เออ มาซานดูรายการทำอาหารบ่อย โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับผมชื่อเมนูของเราชื่อว่าหมู 3 ชั้น ต้มกะปิ ผัดนิดๆเค็มหน่อยๆหวานนิดนึง ของฉันชื่อเมนูว่า หมูกะปิ ผัดด้วยใจ ไตถามหาจ้า โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะทั้ง 2 ทีมตอนนี้เนี่ยถึงเวลาตัดสินแล้ว เดี๋ยวไปให้แม่ชิมกันหน่อยดีกว่าจ้ะไป สวัสดีเรเซอร์ เรเซอร์ สวัสดีค่ะ ชมดาว โอเคนายท่าน ไฟสลัวหมอกดูดาวเจ้าค่ะ อยากกินข้าวเดี๋ยวมันมองแบบไม่เห็นไง อืม เดี๋ยวแม่ชิมไม่สะดวก อืม สวัสดีเรเซอร์ เรเซอร์ สวัสดีค่ะ สว่างมาก โอเคนายท่าน นี่ กว่าจะได้ผล อ่ะ โอเค ตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะแม่ ระหว่าง 2 จานนี้เนี่ย แม่ต้องตัดสินใจให้ได้ว่า จานไหนเหมือนรสมือแม่มากที่สุดครับ ชิมได้เลยแม่เฮ้ยแม่ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ เป็นฟิลแกงใต้ นี่แม่เอาผักไปให้มันแบบทอนความ น้ำ เผ็ ใช่ ด ไหมน้ำเดี๋ยวหาว่าแม่ลำเอียง อ่า น้ำ โอ ด้วย เค โอเค โอเค อืม ครับ คืออย่างที่แม่บอกมันยันกัน อืม มันมีเผ็ดด้วยแล้วก็เค็มด้วย คือมันพอมันบาลานซ์กันมันก็โอเคมันไม่น่าเกลียด อีกจานหนึ่งเหรอครับแม่ เข้มไปนิดลูก
แต่ถ้ากินกับข้าวก็โอเคอะลูกก็ อันนี้ใช่ไหมครับ ใช่ใช่มันก็ แล้วคือเย็นนี้แม่จะไปหาหมอเลยนะครับหรือว่า หรือว่าแม่จะยังไว้ก่อน ถึงเวลาตัดสินแล้วครับแม่ว่าจานไหนเหมือนรสมือแม่มากที่สุดครับ จานไหนครับแม่ จานนี้นะ จานนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันครับว่าจานไหนเป็นของใครบ้าง จานที่เหมือนรสมือแม่มากที่สุด นั่นก็คือ1 2 3 ปึ๊บออกกันขอบคุณครับ แต่ว่าอร่อย นี่ว่าแบบทำเครื่องแกงดีเพราะว่าหอม แล้วตาคิดว่าเราไปพลาดตรงไหนครับ ทุกตอนเพราะ ไม่ ว่า แต่จะบอกว่าตอนนี้มันกันรู้สึกว่าวันนี้มันยากนะเพราะมันเค็มหรือว่าเราอ่ะกันว่าตั้งแต่แรกอ่ะเราอาจจะใส่กะปิอันนั้นนะเยอะจนหมดแต่แม่เขาอ่ะเหมือนตักไม่หมดแบบที่แม่ตำอะใช่ป่ะครับแม่ ก็คือว่าจะต้องดูว่าพริกเครื่องแกงที่เราปรุงเนี่ยกับหมูให้มันบาลานซ์กัน แปลว่าแม่ตำหลอกโอเค มันเหมือนจริงปะมันเหมือนกับว่าเครื่องปรุงรสอะแค่จะไม่ต้องใส่เข้าไปเลย เพราะว่าตัวเครื่องอะมันเข้มอยู่แล้ว น้ำตาลจ๋า จ๋า กลับมาบ้านทั้งทีเนี่ยหมู3 ชั้นผัดกะปิของแม่เนี่ยรสชาติเหมือนเดิมตอนเด็กๆของเราไหม เอาจริงอร่อยกว่าเดิมเลยเพราะว่าไม่ได้กินนาน อืม ก็จะแบบคิดถึงรสมือแม่มากๆ แต่วันนี้เนี่ยทำให้ได้รู้ว่ารสมือด้วยกันอะ ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ ปะ ได้เหมือนกัน น้ำตาลครับกลับมาบ้านทั้งทีเนี่ยมีอะไรที่เป็นห่วงแม่บ้าง อยากจะบอกแม่บ้างให้รักษาสุขภาพยังไงบ้างบอกได้เลยจ้ะ ไม่เป็นห่วงเขาเลย เพราะว่าที่บ้านอ่ะคุณพ่อคุณแม่ดูแลตัวเองดีมาก ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินและเขาออกกำลังกายทุกวัน สิ่งที่เขาเป็นห่วงคือเขาห่วงเรามากกว่า แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกคือแบบต้องขอบคุณรายการรถมือแม่ที่ทำให้น้ำตาลอ่ะมีเวลากลับมาหาคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเพราะว่าปกติทั้งเรียนทั้งทำงานก็หาเวลายากมากวันนี้เนี่ยได้กลับมาหาคุณแม่ก็ดีใจจัง เขาค่อนข้างดูแลตัวเองได้เราก็เบาใจเขาก็บอกเราเสมอว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงจะไม่ทำอะไรที่ให้แม่ต้องเครียดต้องอะไรประมาณเนี้ยก็เราก็รู้สึกว่าเบาใจว่าเขาดูแลตัวเองได้ดีค่ะ ก็ขอบคุณเขาที่ว่าทำให้เราคุณพ่อคุณแม่ยิ้มได้อะไรประมาณนี้ค่ะก็ขอให้คุณพระคุ้มครองเขาเราไปดูเขาไม่ได้เราไปติดตามเขาไม่ได้ เราก็สวดมนต์ให้เขามีความมุ่งมั่น ให้เขามีความตั้งใจที่จะทำงานและก็เรียนให้สมกับที่เขาปรารถนาในทุกๆเรื่อง ก็ภูมิใจที่ว่าเขาสามารถดูแลตัวเองได้ แล้วก็มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่จะทำงานและก็เรียนไปในเวลาเดียวกัน โอเคงั้นวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากนะครับขอบคุณน้ำตาลด้วยนะค ข รั อ บบ คุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก่อนไปให้น้ำตาลฝากผลงานหน่อย ตอนนี้นะคะที่กำลังออนแอร์อยู่ก็มีเฟรนด์โซนซีซั่น2นะคะทุกวันศุกร์ค่ะทางช่องJN25แล้วก็มีเบกัชนี ก็ออนแอร์ทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะทางช่องJN25เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีโลกทั้งใบให้ในคนเดียวเดอะซีรีส์ด้วยค่ะฝากติดตามด้วย งาน นะคะ เขาเยอะนะ แน่น ขอบคุณ นะ มาก แน่นเลย แต่อยากได้รายการนะ ต้องมาแล้วแหละแบบเนี้ย สำหรับวันนี้นะครับเราทุกๆคนนะครับขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ทุกวันพฤหัสเว้นพฤหัสนะครับเวลา 2 ทุ่มตรงทาง YouTube Channel GMTV ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฉันเคยโดนแม่บ่นว่าอย่าห้าวเฮี้ยนกระหือรือโอ้โห ถ้าไปเทลอยมาเลยอ่ะ ห้ามเย็นก็ถือ แล้วมีคำหนึ่งนะอยุธยา คำว่า ได้ยินเล้าหรือ เล้าหรือ เอ้ย เล้า เล้า ห หรื รือ อ เล้าหรือเคยได้ยินครับ เคยได้ยินนะ เคยได้ยินครับแม่อย่ามาเล้าหรืออย่ามา อย่า เล้า มา ซี เล้าหรือ อะไรอย่างงี้ เข้าใจ ใช่ไหม เนอะ อ๋อหมายถึงแม่ไม่ได้หมายถึงผมใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้ จะรักเธอจนหยุดหายใจ